วิธีการติดตั้งหลอดไฟหน้า LED GPE กับรถ Jazz GE ไฟต่ำจะเป็นขั้ว H4 ไฟตัดหมอกจะเป็นขั้ว H11 วิธีการตั้งระดับไฟรูด้านนอกปรับระดับสูงต่ำรูด้านในปรับระดับซ้ายขวาวิธีการใส่ดึงปลั๊กสัญญาณเดิมออกหลังจากนั้นให้หมุนเอาหลอดเก่าออกนำฝาปิดออกมาและนำแหวนรองหลอดออกหลังจากนั้นให้นำแหวนรองหลอดของ LED GPE ใส่เข้าไปในเบ้าและเอาตัวล็อกหลอดล็อกแหวนรองไว้นำฝาปิดมาปิดและใส่หลอด LED GPE เข้าไปหมุนล็อกหลอดและเสียบปลั๊กเข้ากับปลั๊กสัญญาณเดิมของรถได้เลยและใช้เคเบิลไทเก็บสายไฟให้เรียบร้อยเพียงเท่านี้การติดตั้งหลอดไฟหน้า LED GPE กับรถ Jazz GE ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนหลอดไฟหน้า LED GPE ก็มีขั้วรองรับสำหรับรถทุกคันและยังสามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นไม่มีการตัดต่อสายไฟและไม่หมดประกันศูนย์อย่างแน่นอนท่านใดที่สนใจติดต่อมาหาเราได้เลยที่ GPE Thailand